วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับนี่ครับผมก็ไม่บอกเลยผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าชมต้องเข้าใจว่าเวลาผมทำอะไรเนี่ยเวลาผมแปลนะครับหรือว่าผมทำคลิปเนี่ยมันอาจจะมันทำนานนะครับแต่ตัดต่อแป๊บเดียวเนาะมันอาจจะแบบทำให้คลิปสั้นนะครับเหลือ9 นาที10 นาทีก็ขออภัยด้วยนะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับผมงั้นก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับเราจะมาเล่นกับตัวอะไรดีครับผมยังไม่รู้เลยอะวันนี้เรามาเก็บหนังสือครบไหมท่านผู้ชมเราควรที่จะมาเก็บหนังสือครบหรือเปล่าไอหนังสือด้านล่างเดี๋ยวผมซูมให้นะครับอันนี้เราควรที่จะมาเก็บหนังสือครบกันดีไหมในวันนี้เก็บหนังสือส่วนก็คือท่านผู้ชมครับไม่เจอวัตถุโอ้ยมันหายากจังอ่ะสุดท้ายเนี่ยถ้าใครคนไหนที่รู้ว่าไอสมุดทั้งหมดเนี่ยมันอยู่อันไหนนะครับผมแล้วก็ช่วยบอกมาหน่อยด้วยเนาะก็ไม่รู้นะผมก็หาธรรมดานี่ผมก็หาเหลือครบแล้วนะครับชาดีเดี๋ยวผมจะมาเล่นฝันช่างนี้ฝันร้ายให้นะแต่อย่างนี้ผมยังไม่พร้อมที่จะเล่นนะครับก็ช่วยกดไลค์กดซับสไครป์ในภาพให้หน่อยนะครับหน้าดิครับเราควรต้องเปลี่ยนรูปเราจะเอาเป็นรูปนี้แทนเอ้าไม่ใช่อะไรวะเนี่ยบล็อกผมขอเปิดเสียงก่อนมันไม่ได้ยินนะเกินไปเปล่าบล็อกผมไม่ได้ยินนะบล็อกมือจริงๆนะมันเราเล่นดีกว่าโอเค
ไป3 นาที 30 วิก็ไม่ซีเรียสเวลาที่ผมทำเยอะที่สุดก็2 นาที 45 วิเลยนะครับโอ้ยวันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมอาร์นะครับฝีมืออาจจะตกไปเยอะเลยนะก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับก็มาถึงสักนิดสักหน่อยครับผมนี่ยังไม่ได้เห็นหน้าผีแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงผีนะครับเพราะว่าเสียงมันบั๊กนะครับเราต้องเข้าใจเนาะไอเสียงมันจะบั๊กอีกรอบไหมนะเสียงมันจะบั๊กอีกรอบไหมตอนนี้ผมจะใส่รูปเป็นหมานี้แล้วกันนะครับเป็นคนหมานะเป็นคุณละสุนนะเพื่อว่าอะไรเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปโอ้กอดตรงจะผมคือดมการพูดอย่างเราบอกนะครับโอเคนะครับถือว่าเสียงเกมมันน่าจะดังไปนะครับผมลดสักหน่อยแล้วกันนะครับผมจะพูดนะครับบล็อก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 นี่เราท่านผู้ชมมันไม่ได้ยินเสียงเนาะฝากกดไลค์ให้ถึง1,000 ซับด้วยนะครับเสียงมันบั๊กนะครับผมนะก็โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับวันนี้อยู่ในเกม As2 เสียงบั๊กแล้วผมขอไปหาวิธีแก้ก่อนนะเดี๋ยวผมมาเนาะท่านผู้ชมครับผมก็ได้ไปหาวิธีแก้มาตรงหน้าเนี่ยนะครับนี่ผมพูดบอกเนี่ยท่านผู้ชมผมก็ไปหาวิธีแก้มาจนได้แล้วเนาะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะเกมผมก็หาวิธีแก้ได้เนาะวิธีแก้คือง่ายมากๆครับผมแค่กดออกเกมแล้วก็เข้าใหม่นะครับจริงๆไม่ได้ออกเกมเข้าใหม่แล้วให้เรากดมุมขวาบนนะครับแล้วกดเข้าเกมใหม่นะครับมันผมไม่ดูไหมนะกดได้